ที่บอกว่าอิหร่านโจมตีตรงถึงอิสราเอลมีนัยยะถึงระยะยาวเนี่ยอันนี้มาจากการวิเคราะห์ของประธานและ CEO นายพอลชาเลมนะนายพอลชาเลมไม่ใช่ภาพนี้นะฮะคนเนี้ยเขาเป็นประธาน CEO ของสถาบันตะวันออกกลางแห่งสหรัฐเขาแสดงความเห็นกับสำนักข่าว AFP เขาบอกเหตุการณ์นี้สำคัญมากเหตุการณ์ที่อิหร่านยิงจรวดไปที่อิสราเอลสำคัญมากมันอาจจะดูไม่มีนัยยะสำคัญอะไรมากในระยะสั้นเราอาจเห็นว่านี่อาจจะไม่นำไปสู่การบานปลายอีกจากฝั่งอิสราเอลซึ่งสหรัฐก็พยายามเตือนอิสราเอลไม่ให้ตอบโต้เพราะการโจมตีนี้สร้างความเสียหายนิดหน่อยเท่านั้นเองส่วนใหญ่ถูกสกัดเอาไว้ได้นะครับแต่ว่าคุณพอลซาเลมเนี่ยบอกว่าในระยะยาวมันจะเป็นการเปลี่ยนทั้งสำหรับอิสราเอลและสหรัฐเพราะในช่วง30 ปีที่ผ่านมาอิหร่านจะใช้ตัวแทนที่เป็นกองกำลังติดอาวุธนะทั้งในเลบานอนซีเรียอิรักเยเมนและก็อ้างเสมอว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะอิหร่านไม่ได้ทำอะไรเลยแต่นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตรงที่อิหร่านเข้ามาทำเองใช้อาวุธของตัวเองโดยตรงนะครับและนี่จะเป็นการคุณพอใช้คำว่าสร้างอะไรเงามืดให้กับอิสราเอลไปอีกนานและส่งผลต่อความคิดของสหรัฐดังนั้นจึงคิดว่าในระยะยาวมันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากอิหร่านกำลังขีดเส้นสีแดงว่าเมื่อเจ้าหน้าที่นายพลของตัวเองถูกสังหารถูกโจมตีตอนตายที่เพราะว่าอิสราเอลโจมตีสถานทูตอิหร่านในซีเรียนะครับชาเลมบอกว่าจะไม่แปลกใจเลยถ้าอิสราเอลจะไม่ดำเนินการทันทีเพราะอิสราเอลอาจจะตระหนักว่าหากทำอะไรอิหร่านก็จะทำด้วยและมันก็จะเกิดกระแสใหม่ที่พวกเขาอยากจะหลีกเลี่ยงขณะที่ในทางการเมืองคิดว่าเขาจะสามารถต่อรองหาเงินได้จากการที่บอกกับสหรัฐอิสราเอลจะไม่ทำอะไรแต่ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนให้กับทางอิสราเอลนะครับนี่ท่านผู้ชมฮะแต่ว่าคุณพอบอกเลยนะฮะว่ามันจะมีนัยยะไปถึงระยะยาวเพราะว่าอิหร่านเนี่ยลงมาเล่นเองนะครับข้อขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนั้นท่านผู้ชมต้องย้อนกลับไปนะครับต้องย้อนกลับไปถึง40 กว่าปีก่อนนะครับเริ่มต้นเมื่อปี 1979 ตรงกับบ้านเราเขาพศ 2522 โมฮัมเหม็ด เรซาชานะครับผู้นำของอิหร่านคนนี้เนี่ยนะในอดีตผู้นำของอิหร่านคนนี้สนับสนุนตะวันตกและถือว่าอิสราเอลคือพันธมิตรถ้าย้อนกลับไปนะย้อนกลับไปไทม์ไลน์ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนะครับแล้วก็ผู้นำคนนี้ของอิหร่านที่สุดก็ถูกโค่นล้มจากการปฏิวัติอิสลามนะจากการปฏิวัติอิสลามเกิดระบอบประชาธิปไตยแบบใหม่ที่หนึ่งในอุดมการณ์นั้นก็คือการต่อต้านอิสราเอลนะถ้าย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์นะอิหร่านกับอิสราเอลสงครามเงาก่อนสู่สงครามตรงนี่นะฮะเมื่อปี 2522 ผู้นำของอิหร่านที่สนับสนุนอิสราเอลสนับสนุนตะวันตกถูกโค่นล้มนะฮะอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วพออีก 2-3 ปีต่อมาขณะที่อิสราเอลบุกเลบานอนหน่วยพิทักษ์การปฏิวัติของอิหร่านได้ทำงานร่วมกับชาวมุสลิมนิกายชีอะห์เพื่อก่อตั้งกลุ่มฮิซบอลเลาะห์จากนั้นอิสราเอลจึงมองว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์เป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดตามแนวชายแดนนะครับและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาที่อิสราเอลเนี่ยตามล้างตามผลาญตามถล่มกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับจนมาถึงเมื่อวันที่7 ตุลาคมปีที่แล้ว 2566 นะครับที่อิสราเอลนั้นถูกโจมตีทางตอนใต้นะครับตรงฉนวนกาซาถูกกลุ่มนักรบปาเลสไตน์ฮามาสในฉนวนกาซาบุกเข้าไปเข็นฆ่าผู้คนในอิสราเอลโดยเฉพาะในงานคอนเสิร์ตและมีคนถูกสังหารไปทั้งหมดประมาณ 1,200 คนเมื่อวันที่7 ตุลาคม 2566 และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นทำให้อิสราเอลตามไปเอาคืนจนทางด้านของฉนวนกาซาเนี่ยแหลกย่อยยับ
แล้วก็การโจมตีสถานทูตอิหร่านในซีเรียอิสราเอลถือว่าเป็นการเป็นยุทธการคู่ขนานไปนะมันก็เลยนำมาซึ่งเมื่อวันสงกรานต์อิหร่านก็เลยเอาคืนท่านผู้ชมฮะโลกกำลังน่าเป็นห่วงจากความขัดแย้งในตะวันออกกลางและวันนี้ก็ต้องจับตาดูนะครับเมื่อวานนี้คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้โพสต์ข้อความทาง Facebook ผมติดตามสถานการณ์สงครามอิหร่านอิสราเอลอย่างใกล้ชิดและสั่งการให้ท่านปลัดและหน่วยงานทุกหน่วยของกระทรวงพลังงานติดตามรายงานสถานการณ์คาดการผลกระทบและแนวทางในการรับมือด้านพลังงานตลอดเวลาเช่นกันพวกเราพร้อมทำงานเพื่อประเทศทุกสถานการณ์แม้อยู่ในช่วงวันหยุดสงกรานต์ครับขอขอบคุณผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงพลังงานทุกท่านครับแล้วก็ติดแฮชแท็กพลังงานเพื่อคนไทยมั่นคงเป็นธรรมยั่งยืนพลังงานเพื่อคนไทยนะครับในขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้คุณวรชัยตั้งสิทธิภักดีผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทห้างทองจินหัวเฮงให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวถึงสถานการณ์อิหร่านโจมตีด้วยการส่งโดรนติดระเบิดไปกว่าร้อยลูกบินเข้าไปถล่มเข้าไปที่อิสราเอลนะครับคุณวรชัยบอกว่าส่วนมากข่าวสงครามทำให้ทองขึ้นจริงๆแล้วคนที่รู้จักก็โทรมาถามหลายเคสเหมือนกันว่ามีโอกาสไหมที่ทองจะขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าเขาจะมาซื้อทองกันแต่ยังไม่มั่นใจว่าจะพุ่งขึ้นไปมากแค่ไหนเพราะไม่แน่ใจว่าจะสร้างความเสียหายมากกว่านี้หรือเปล่าอิสราเอลเองก็คงรอโอกาสนี้อยู่แล้วว่าจะต้องตอบโต้หนักคืนกลับไปก็สร้างข่าวให้เกิดความกังวลในตลาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้คุณวรชัยตั้งสิทธิภักดีนะครับตกลงไอ้อิหร่านกับอิสราเอลนี่มันจะทำให้ราคาทองมันยังไงครับคุณวรชัยครับดูแล้วก็ถ้ามองจากข่าวอย่างเงี้ยส่วนมากข่าวสงครามทำให้ทองขึ้นนะฮะเห็นจริงๆแล้วอ่ะคนที่รู้จักเขาก็โทรมาถามกันหลายคนเหมือนกันถามว่ามีขายไหมอะไรทำนองนี้ฮะเขาจะมาซื้อทองกันอะไรอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่ายังไงก็ราคาทองคำน่าจะพุ่งขึ้นไปแต่ว่ายังไม่มั่นใจว่าจะพุ่งขึ้นไปมากแค่ไหนถูกไหมครับใช่ครับเพราะว่าการตอบโต้ของอิหร่านที่บินลงไปถล่มทางอิสราเอลใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะสร้างความเสียหายหรือว่าอย่างไรหรือเปล่าแต่ผมว่าทางอิสราเอลก็คงรอโอกาสนี้อยู่แล้วว่าจะต้องลงขนาดตอบโต้หนักกลับคืนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็สร้างข่าวให้มันเกิดความกังวลในตลาดท่านผู้ชมฮะก็จับตาดูราคาทองในวันนี้วันนี้มีซื้อขายหรือเปล่าเมื่อวันเสาร์นะ13 เมษายนวันสงกรานต์นะฮะทองลงมานะทองลงมานะครับหลังจากที่ขึ้นไปร้อนแรงตั้งแต่พฤหัสศุกร์พอวันเสาร์เนี่ยทองลงมารู้สึกจะอยู่ที่ 41,000 กว่าบาทนะ41,250 บาทนะเมื่อวันเสาร์นะก็ติดตามดูท่านผู้ชมฮะปกติแล้วถ้าเกิดการสู้รบเกิดข้อขัดแย้งขึ้นมาราคาทองอาจจะขึ้นใช่นะราคาทองจะขึ้นนะหุ้นร่วงทองขึ้นใช่น้ำมันขึ้นด้วยใช่น้ำมันขึ้นด้วยนะฮะส่วนแนวโน้มท่านผู้ชมฮะการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงต่างประเทศของไทยอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรก็พูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับว่าสถานการณ์จะบานปลายหรือไม่นะฮะก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งก็คือการโจมตีอิสราเอลของอิหร่านเหตุการณ์แบบนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็ต้องดูว่าหลังจากนี้อิสราเอลจะโจมตียังไงนะฮะสองการตอบโต้จะเป็นตัวบอกว่ามันจะบานปลายไปถึงไหนถ้าสุดแล้วสองประเทศนี้เข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบจะวุ่นวายมากขึ้นเพราะจะมีการเคลื่อนกำลังทั้งทางบกทางเรือนะฮะแล้วก็ยังดูยากว่าจะบานปลายไปถึงระดับภูมิภาคหรือไม่3ตัวแนวรบนะแนวรบตัวแทนอื่นๆก็เริ่มจะมีการปะทุขึ้นมามากขึ้นเช่นแนวรบตัวแทนในซีเรียในเยเมนในฉนวนกาซาอย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวลองฟังกันในบางช่วงนะฮะ
จะบานปลายไปถึงไหนไหมครับว่าถ้าสุดท้ายแล้ว2ประเทศนี้เข้าสู่สงครามโดยตรงไม่ใช่สงครามทางอากาศอย่างเดียวคือสงครามเต็มรูปแบบเนี่ยมันก็จะวุ่นวายมากเพราะว่ามันจะมีการเคลื่อนกำลังทางบกทางเรือเพราะฉะนั้นก็ยังดูยากอยู่นะครับว่าสุดท้ายแล้วถ้าบานปลายจริงๆไปสู่สงครามระดับภูมิภาคเนี่ยและส่วนที่3ก็คือว่าแนวรบตัวแทนอื่นๆเนี่ยมันจะเริ่มปะทุขึ้นมามากขึ้นไหมแนวรบตัวแทนในซีเรียในเยเมนในฉนวนกาซาในที่ราบสูงโกลานแล้วก็ในตะวันออกกลางโดยทั่วไปที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีผลประโยชน์มีตัวแทนมีทูตมีกลุ่มบุคคลเคลื่อนไหวอยู่อันนี้ก็ต้องดูว่ามันจะร้อนระอุบานปลายไปถึงระดับนั้นไหมโดยทั่วไปแล้วเนี่ยหลายฝ่ายก็ยังเชื่อว่าทั้งสองประเทศอิหร่านกับอิสราเอลยังไม่อยากจะทำสงครามเต็มรูปแบบจริงๆนะครับแต่การโต้ตอบทางอากาศแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไปอีกพักหนึ่งมันคงหยุดยากแล้วคือยิงขีปนาวุธใส่เมืองหลวงใส่ภายในประเทศซึ่งกันและกันทั้งสองประเทศเนี่ยยังไม่เคยทำมันก็คงจะอยู่ในระดับนี้จนกว่าทั้งสองจะพอใจหรือว่าจนกว่าจะเอาตรงนี้ไปผูกกับเรื่องของข้อยุติในเรื่องฮามาสซึ่งทั้งสองประเทศนี้ก็มีข่าวว่าวางเงื่อนไขไว้อยู่แล้วว่าถ้าจะให้2ประเทศนี้ยุติการเผชิญหน้าเรื่องฮามาสจะต้องมีทางออกดีกว่านี้ทั้ง2ฝ่ายนี่นะฮะแล้วก็ถามต่อมาว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยไทยต้องทำยังไงนะฮะอาจารย์ปณิธานเนี่ยบอกว่าทั้งอิสราเอลแล้วก็อิหร่านเป็นมิตรกับไทยนะฮะอันดับแรกก็คือต้องรอมติของสหประชาชาติเพื่อใช้ช่องทางนั้นส่งสัญญาณในการดำเนินนโยบายในการกดดันแต่ถ้าจะให้ดีก่อนสหประชาชาติมีความชัดเจนไทยก็อาจจะแสดงความเป็นกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โดยตรงก็ได้แล้วเรียกร้องให้ทุกฝ่ายซึ่งเป็นเพื่อนเราลดความรุนแรงลงส่งสัญญาณว่าเราไม่ได้เลือกข้างอยากให้ทั้งสองฝ่ายคุยกันด้วยดีประเด็นที่2ก็คือดูแนวโน้มที่สหประชาชาติและอาเซียนเคลื่อนไหวประเด็นที่3ดูผลประโยชน์ของ2ประเทศนี้ในประเทศไทยอย่างจริงจังเพราะคนอิหร่านและอิสราเอลก็เข้ามาในไทยเยอะและมีผลประโยชน์ต่างๆหากสถานการณ์มันบานปลายเขาจะสั่งให้โจมตีผลประโยชน์ในประเทศต่างๆแม้ปกติเขาไม่เลือกประเทศไทยเพราะไม่อยากผิดใจกับไทยแต่หากสถานการณ์มันผกผันจริงๆก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับประมาทไม่ได้เพราะว่าเคยทำมาแล้วเช่นกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เข้ามาพยายามลักลอบสังหารอิสราเอลหลายรอบเป็นคดีความก็ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งขึ้นถึงศาลฎีกาก็มีมาแล้วในกรณีฆ่าคนขับแล้วเอาไปรถไปไว้ที่สวนลุมตอนนั้นเราคงจะจำกันได้นะฮะมีระเบิดซ่อนอยู่ด้วยใช่ ที่สหประชาชาติจะมีความชัดเจนซึ่งก็คงไม่นานไทยก็แสดงความเป็นกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โดยตรงก็ได้นะครับแล้วเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะครับซึ่งเป็นเพื่อนเราทั้งนั้นลดความรุนแรงแต่ไอ้นี่ไม่เคยทำเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วมีผลประโยชน์ในอิสราเอลเยอะกับอิหร่านแล้วก็ใกล้ชิดจริงๆก็ควรจะทำส่งสัญญาว่าเราไม่ได้เลือกข้างแต่ว่าเราอยากให้ทั้งสองฝ่ายคุยกันด้วยดีซึ่งปกติก็ทำบ้างแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะทำหรือเปล่าแต่ว่าก็ควรจะทำใช่ไหมครับประเด็นที่2ก็คือดูแนวโน้มที่สหประชาชาติที่อาเซียน3ก็คือว่าเราอาจจะต้องดูผลประโยชน์ของ2ประเทศนี้ในประเทศไทยจริงๆจังๆเพราะว่าคนอิหร่านก็เข้ามาเยอะอิสราเอลก็เข้ามาเยอะแล้วก็มีผลประโยชน์ต่างๆแล้วก็ถ้าสถานการณ์มันบานปลายเขาเข้าสู่สมรภูมิแล้วเขาสั่งให้มีการโจมตีผลประโยชน์ของกันและกันในประเทศต่างๆเขาก็จะเลือกประเทศต่างๆปกติไม่เลือกประเทศไทยเพราะไม่อยากผิดใจกับไทยนะครับแต่ว่ามันถ้าสถานการณ์ผกผันจริงๆมันก็ไม่แน่คือมันประมาทไม่ได้ถ้าตรงไหนมีช่องเขาเคยทำมาแล้วฮิซบอลลาห์เคยเข้ามาพยายามรอบสังหารอิสราเอลหลายรอบรวมทั้งโบสถ์ของอิสราเอลที่ตำรวจแล้วก็ไปเฝ้าอยู่เป็นประจำแต่ต้องไม่ประมาทมันต้องยกระดับนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ